นี่นะครับ มันจะได้ความหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่าครับเติมแค่ประมาณพอๆกับท่วมผักนะแล้วก็เร่งไฟแรงครับให้มันเดือดจนผักใกล้สุกตรงนี้ผมต้องรอครับเดี๋ยวไปดีๆ